พายุมาแล้ว ทั้งลมทั้งฝนเลยจ้า มองอะไรไม่เห็นแล้ว ลมอย่างโหดเลย บ้านพี่วันไม่มีคนอยู่เหรอแม่ประตูแกเปิดลมแรงมาก